อมเนี่ยถือว่าเป็นเทียร์ต่ำสุดของ LGBT ที่ยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำคือกูไม่ชอบทอมคำถามคือเลือกจะเป็นไหมเราไม่ได้เลือกแต่เราเป็นไม่ได้เลือกเลยว่าเกิดมากูอยากจะเป็นกระเทยแต่ข้างในมันเป็นผู้หญิงตั้งแต่เกิดพ่อแม่ก็ยังมีความเชื่อว่าเฮ้ยลูกกูแบบต้องพบกับผู้ชายคนแล้วมีชีวิตที่ดีได้มีลูกหลานให้เขาได้อะไรเงี้ยจนมันเราไปเป็นแบบนี้แล้วเขาก็แบบก็เหมือนเขาจะไม่ยอมรับOn a Scale เป็นรายการที่จะให้คนมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงในสังคมผู้เข้าร่วมสามารถเลือกได้ว่าพวกเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย LGBTQ+ คิดเหมือนกันไหมการเป็น LGBTQ+ ทำให้ฉันสูญเสียโอกาส 3 2 1 เรารู้สึกว่าตอนที่เราเป็นเด็กผู้ชายอะเราใช้ชีวิตง่ายกว่าสวัสดีค่ะบุ๊กิ้งนะคะเป็น Transformer Transgender แล้วก็แอบมี Transfat ด้วย คือเราเป็นนักแสดงกระเทยเล่นบทอะไรไม่ได้เลยนอกจากบทกระเทยทั้งที่ผู้หญิงสามารถเล่นบทกระเทยได้ด้วยแต่กระเทยเล่นบทผู้หญิงไม่ได้แค่โอกาสที่เราจะเข้าไปพิสูจน์ความสามารถก็ไม่มีแล้วตั้งแต่แรกหนูเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะหนูขอพูดในมุมที่หนูจบม.6 มาแล้วก็เลือกที่จะเรียนการแสดงบททอมนี่อาจจะน้อยกว่าบทกระเทยด้วยซ้ำสวัสดีค่ะชื่อยินนะคะเป็นทอมน่ารักออกสาวอาชีพตอนนี้ก็เป็น Creative Director ค่ะไม่รู้ว่าจะพูดแรงไปหรือเปล่าคือทอมเนี่ยถือว่าเป็นเทียร์ต่ำสุดของ LGBT ที่ใครๆเขาก็พูดกันถูกไหมถูกไหมมันมีเลยนะแบบผู้ชายบางคนยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำคือกูไม่ชอบทอมแต่ว่าถ้าในมุมที่ไม่เห็นด้วยคือหนูก็เพิ่งมารู้ในปัจจุบันว่าอ้าวทอมก็เป็นแอร์โฮสเตสต้องแต่งหน้ากรีดตาแต่ว่าพอลงจากเครื่องบินมาเขาก็เป็นทอมก็ไม่ได้มีใครมาตัดสินเขาว่าเป็นทอมมึงห้ามมาเป็นแอร์โฮสเตสนะไม่ได้นะเห็นด้วยนะเพราะรู้สึกว่ามันก็ยังมีบริบทบางอย่างที่เราก็ต้องทำตามแหละสวัสดีครับผมตูนนะครับผมเป็นหนุ่มเอเจนซี่ขี้อายใจดีแล้วก็ปากดีด้วยครับคนเรานะตอนนี้มันอาจจะไม่ได้จัดกันมากขนาดนั้นแหละมันขึ้นอยู่กับว่าเราปรับตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้นได้หรือเปล่าแต่สำหรับสตังค์สวัสดีค่ะชื่อสตังค์นะคะเป็นเลสเบี้ยนค่ะตอนนี้ก็เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ค่ะเจ้าของวลีเดทถ้าเรารวยอ่ะเราจะซื้อเธอมาอยู่กับเราคือแบบพูดกับทุกคนเลยว่าสวัสดีค่ะเราเป็นเลสเบี้ยนนะหลังจากนั้นนะผู้ติดตามที่เขาแบบเป็นแบบเราหรือแบบเขาสร้างสนุนเราอ่ะเขาก็มาติดตามเราจนทำให้แบบเราได้มีอาชีพมีสังคมแล้วก็มีรายได้ที่แบบสามารถดูแลครอบครัวได้แล้วก็รู้สึกว่าการเป็น LGBTQ อย่างเป็นเลสเบี้ยนเงี้ยมันไม่ได้มีการตัดโอกาสในหลายๆด้านขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีเจ้าตินนะเจ้าเป็นเฟมบอยจากเจียงใหม่นะเจ้ามาอยู่กรุงเทพได้7-8 ปีนะเจ้าอาชีพเก่าเป็นหมอเนอะอาชีพปัจจุบันนี้เป็นผู้จัดการผลิตภัณฑ์นะเจ้าถ้าคุณบอกว่า 2025 แล้วอะ community equality จริงๆอะหรือ equity จริงๆอะมันก็ต้องเริ่มจากการที่คุณก็ต้อง treat ทุกคนแบบ equally เหมือนกันไม่ใช่เพราะว่าคนนี้เป็นแบบ actually man หรือ actually woman แต่ว่า whatsoever they are you need to treat them as is ฉันเลือกที่จะเป็น LGBTQ+ 3 2 1โอเคหนูเลือกเห็นด้วยอย่างมากก็คือการที่หนูเป็น LGBT เป็นพี่ทอมหัวไก่เนี่ยหนูเป็นคนเลือกเองไม่ได้มีใครมาบังคับอะไรทั้งนั้นตอนมัธยมเนี่ยก็คบอย่างเงี้ยผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงแต่พอเข้ามหาลัยปุ๊บมันเริ่มจะหญิงแบบปี1หญิงปี2หญิงปี3หญิงแต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัดผมอ่ะก็คือคณะมี500คนมีทอมอยู่3คนมั้งแล้วก็เลยคุยกับเพื่อนว่าทอมในคณะเรามันน้อยมากเลยเนาะกูเป็นให้อีกคนดีกว่าคืออยากเป็นอะไรก็เป็นมันคือตัวของเราถ้าเรามีแฟนเราก็อาจจะอยู่ในโพสิชันสามีหน่อยก็จะแบบดูแลแฟนอย่างงี้แต่ถ้าเราโตขึ้นไปอ่ะเราจะกลับไปเป็นผู้หญิงในถึงจุดที่ต้องมีแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จะเป็นทอมเป็นตลอดชีวิตมีคนค้านค่ะขอค้านค่ะเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนตีใหญ่เกินทำไมเปลี่ยนไม่ตอนแรกอะคือจะมาเห็นด้วยแต่ไปฟังผิดโอเคไม่ได้ว่าเปลี่ยนความคิดคือเห็นด้วยแต่แรกใช่เอาตรงข้ามเอาสุดตรงก่อนสุดตรงคำถามคือเลือกจะเป็นไหมเราไม่ได้เลือกแต่เราเป็นเราไม่ได้ตื่นมาแล้ววันนี้บอกว่ากูเป็นกระเทยวันนี้กูอยากเลือกชอบผู้ชายมันรู้สึก attract เองเราไม่ได้บังคับตัวเองว่ามึงต้องชอบผู้ชายเท่านั้นสิหรือมึงต้องชอบผู้หญิงเท่านั้นสิและอีกเรื่องนึงที่เราแบบเพิ่งเจอตอนนี้เลยมันถึงทำให้เราแบบเลือกมายืนตรงนี้เพราะว่าเราเพิ่งรู้ตัวเองว่าเราเป็น asexual ด้วยก็ไม่ได้ตื่นมาแล้วอยากจะเลือกที่จะเป็นแต่ประสบการณ์ชีวิตพอมันใช้ไปเรื่อยๆเรามาค้นว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบมีเซ็กเราก็เลยถึงมายืนตรงที่ไม่เห็นด้วยที่สุดเพราะเราไม่ได้
ไม่ได้เลือกเลยว่าเกิดมากูอยากจะเป็นกระเทยแต่ข้างในมันเป็นผู้หญิงตั้งแต่เกิดอะ โอเคก็คือทำไมถึงแบบไม่เห็นด้วยแต่ว่าไม่ได้เห็นด้วยมากที่สุดเนาะเกิดมาเนี่ยแบบ biologically เราเป็นแบบนี้ก็มีทั้งเพื่อนสนิทผู้ชายเพื่อนสนิทผู้หญิงเรามีความรู้สึกว่าเพื่อนสนิทผู้ชายมันดูแลเราดีมากเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความหวั่นไหวกับผู้ชายซึ่งเราไม่ได้เลือก นี่รู้สึกว่าเห็นด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วณก่อนหน้าเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าเราชอบอะไร แต่เรามีเปิดโอกาสกับตัวเองทั้งคุยกับผู้หญิง แล้วก็คุยกับผู้ชาย แต่กลายเป็นว่าเราก็วัดจากตัวเองว่าเราชอบแบบไหนแล้วเราเลือกที่จะชอบแบบไหน ต่อให้วันหนึ่งแบบผู้หญิงมาชอบ แล้วเรารู้สึกดีด้วยแค่ไหนให้ตายอย่างเงี้ยเราก็ไม่เห็นภาพตัวเองจะไปมากกว่านั้นอยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ายังไงก็เลือกที่จะชอบแบบที่เราชอบมากกว่าอยู่ดีอะไรเงี้ย สำหรับสตางค์นะคือสตางค์อ่ะเป็นเลสเบี้ยนด้วยที่แบบเหมือนเป็นเลสคิงก็อ่ะเลสคิงก็คือแบบเราอยากจะเป็นคนดูแลคอยเอาใจใส่คอยช่วยเหลือเขาคอยให้ความอบอุ่นกับเขาอ่ะคือเรารู้สึกว่าผู้หญิงเป็นอะไรที่มันน่าทะนุถนอมอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นแบบเนี้ยเรามีความสุขที่สุดแหละ อันนี้หนูอยากถามไม่รู้มันจะน่าเกลียดหรือเปล่าการถาม ได้ แล้วถ้ามีผู้ชายมาจีบอะเคยหวั่นไหวไหม ไม่มีเลย ไม่ เลื เล อก ย แล้ว ครอบครัวภูมิใจที่ฉันเป็น LGBTQ+ 3 2 1 ครอบครัวนะคะคือสนับสนุนหนูทุกอย่างเลยตั้งแต่เด็กเขาไม่เคยห้ามในสิ่งที่เราเป็นคือพ่อหนูอะแทนที่จะซื้อรถบังคับซื้ออะไรนะคะ ซื้อบาร์บี้ค่ะ สวัสดีครับติวนะครับเชฟสาวแสนสวยแห่งเมืองลับแลนะครับเป็นชายไม่จริงหญิงไม่แท้ติดสาวครับครอบครัวบอกว่าไม่ผิดแล้วก็ขอให้เป็นคนดีก็พอ โอเค จริงๆที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าอ่ะแน่นอนเราไม่ได้เป็นคนเลือกที่จะแบบเปิดกับพ่อแม่แต่มันมีโดนจับโป๊ะได้นั่นเองแล้วเขาก็เหมือนแบบตูนชอบผู้หญิงได้ไหมต่อให้เขาโอเคหรือว่าพยายามจะยอมรับเราแค่ไหนแต่ข้างในของเขาจริง ๆเขาก็ไม่ได้อยากให้เราเป็นแบบนี้หรือว่าชอบผู้ชายอะไรแบบเนี้ย อย่างที่บ้านตินอะโอเค เรื่องที่ตินเป็นแบบนี้เนาะแต่ครอบครัวของตินอะมันไม่ได้มีแค่เรา4คนไม่ได้มีแค่ปามาแล้วก็เฮียและตินแต่ว่ามันมี adjacent family ที่แบบอยู่รอบๆเราด้วยก็คือคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณน้าคุณอาอะไรต่างๆซึ่งเคยได้ยิน conversation ที่เหมือนประมาณว่าคุณย่าหรือว่าคุณลุงก็คือเหมือนพยายามกดดันคุณพ่อคุณแม่ว่าหลานคนเล็กก็คือตินเองเนี่ยมันจะแบบชอบผู้ชายจริงๆหรออะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นเหมือนคนอื่นเขาได้หรือเปล่า อันนี้เหมือนกับตังเลยก็คือแบบตังเห็นด้วยตรงที่เราแบบเปิดเผยตัวเองกับคนในสังคมได้อะแต่ทำไมเราแบบเปิดเผยกับครอบครัวตัวเองไม่ได้วะอะไรเงี้ยก็คือวันนั้นไปกินข้าวในครอบครัวแล้วเราก็พูดกับทุกคนในบ้านเลยว่าขอโทษนะหนูไม่สามารถแต่งงานกับผู้ชายได้ปู่กับย่าเราอะเขาก็แบบว่าไม่เป็นไรเป็นอะไรก็เป็นเธอถ้ามีความสุขแต่ด้วยความที่พ่อแม่ก็ยังมีความเชื่อว่าเฮ้ยลูกกูแบบต้องพบกับผู้ชายคนแล้วมีชีวิตที่ดีได้มีลูกหลานให้เขาได้อะไรเงี้ยก็เหมือนเขาจะไม่ยอมรับ เข้าก่อนไหม อ่ะ เรียวๆเลยก็ดูดิจูเข้ามา อันนั้นคือตอบแบบเบสจากครอบครัวเราเองเนาะเพื่อให้แกเพิ่งย้อนคิดได้ว่าเขาไม่ได้ภูมิใจกับเราตั้งแต่แรกนี่หว่าเขามาภูมิใจในตัวเราตอนที่ประมาณมัธยมต้นที่เราแบบเรียนเป็นท็อป1ของชั้นเป็นประธานชมรมเราต้องพิสูจน์ตัวเองขนาดนั้นนะว่าเราเป็น somebody หรือเป็น someone ได้ในสังคมถ้าเราเป็นผู้ชายเราไม่ต้องตั้งใจเรียนก็ได้เราไม่ต้องเป็นเด็กกิจกรรมก็ได้เขาก็จะรักเราในฐานะลูกพอย้อนคิดไปตรงนั้นนะเล่นแล้วเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไปยืนเส้นนี้ เสริมแล้วกันเนาะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะครอบครัวอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ต้องซัพพอร์ตก็ได้ อาจจะไม่ต้องแบบสนับสนุนให้เขาเป็นไปทำเลยลูกไปทำอะไรอย่างเงี้ยแค่เป็นกลางเป็นกลางปฏิบัติเหมือนเรากับเป็นลูกคนนึงอะไรเงี้ยให้ความรักเอาใจใส่เนาะไม่ต้องแบบทวีตเราเป็นพิเศษขนาดนั้นมันคือความ normalize หรือว่าความแบบเอาใจใส่ที่ทุกคนไม่ว่าจะเพศไหนหรือว่าใครก็ต้องการอะไรแบบเนี้ยยินเลือกเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าบอกก่อนว่าพ่อกับแม่เราเลิกกันและแม่เราเนี่ยก็คือมีแฟนใหม่เป็นทอมก็คือเขาไม่เคยว่าอะไรตอนนี้เป็นสภาพนี้เขาก็เรียกลูกชายแต่คนที่อะไรด้วยเลยทำให้ยังไม่ไปถึงจุดเนี้ยก็คือย่าเนี่ยจะมีหลานเนาะมี4คนชาย3หญิง1นี่คือหญิง1แล้วพอมาเริ่มเป็นทอมอย่างเป็นเจ้าเป็นไงล่ะทำไมเป็นอย่างนี้เป็นสละนี่เขาแล้วมันทำไมครับนี่มันยุคใหม่แล้วเวลาพาแฟนผู้หญิงที่ไปเปิดตัวที่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแฟนอะไรเพื่อนกันนี่ก็แฟนพูดใหม่แฟนถ้าคุณซัพพอร์ตลูกของคุณดีๆไม่ว่าเขาจะเป็นแบบเพศอะไร identity อะไรอะถ้าคุณแบบให้เขาเป็นแบบนี้ได้อะคุณไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลยคือดีมากไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลยเพราะว่าเขาสามารถที่จะจัดการกับ negative pressure ในสังคมที่คุณกังวลอยู่แทนเขาอะไรเงี้ย
LGBTQ+ เปลี่ยนคู่นอนบ่อย 3 2 หนูไม่เห็นด้วยตั้งแต่คำถามแล้ว บางทีผู้ชายกับผู้หญิงอาจจะบ่อยกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยากจะเปลี่ยน แต่ว่ามันยังไม่เจอสิ่งที่เข้ากันมากที่สุด มันก็เลยดูอาจจะแบบเปลี่ยนบ่อยจังแต่ว่าสมัยเนี้ยเรื่องเซ็กมันก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าถ้าคนเซ็กเข้ากันไม่ได้ มันก็อาจจะทำให้ทะเลาะกันในอนาคต ไม่แน่ใจว่ารีเลทไหมนะ แต่ว่าเราอะรู้สึกว่าการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยมันก็เป็นช้อยส์หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกเรามีคุณค่ามากขึ้น เรารู้สึกว่าเราสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ เรื่องการเปลี่ยนคู่นอนอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศสภาพหรือเพศ identity อะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับนิสัยหรือว่าความต้องการของแต่ละบุคคลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนี่มองว่าพอเป็น LGBT มันถูกเห็นว่าแบบเฮ้ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่จริงๆอะเราเปรียบเทียบกันอะผู้ชายผู้หญิงก็เปลี่ยนไม่ต่างกัน เราไปรีเสิร์ชเนาะแบบตามแบบโพลต่างๆ คนที่ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เยอะที่สุดก็จะเป็น LGBT ต้องบอกว่าผลงานวิจัยคือแอคชั่นที่เกิดหรืออีเวนท์ที่เกิดขึ้นในอดีตทั้งหมด ก่อนหน้านี้ความรู้ก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เกิดจากการที่จู่กับจิ๋มมาเจอกัน แต่ไม่ใช่แบบจู่กันอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความเข้าใจเหล่านั้นมันก็เลยนำไปสู่ของการที่ไม่เกิด protection ก็เลยนำไปสู่ของการที่ไปเจองานวิจัยว่าโอเคกลุ่มเนี้ยมีสเปรดของโรคเยอะขึ้น แต่ทุกวันนี้ความรู้กว้างขวางมากขึ้นคน aware มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบเพศเดียวกันหรือว่าต่างเพศกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอางานวิจัยนับจากวันนี้ไปอีก10 ปีนึงก็คิดว่าเพศหรือ gender identity ไม่ได้มีนัยสำคัญของการจะเจอโรคแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ LGBTQ+ ตลกกว่าคนทั่วไป 3 LGBT อ่ะมีภาษีในการแสดงออกดีกว่าเพราะเวลาเราเล่นตลกอะไรไปอ่ะความรุนแรงของมันจะมันจะดูซอฟต์กว่าถ้าเป็นผู้ชายเล่นหรือดูเป็นผู้หญิงเล่นซึ่งเราก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ว่าบางโอกาสถ้าผู้ชายเล่นมันจะดูรุนแรงกว่า ถ้าสมมติว่าผู้ชายมาคอมเมนต์ผู้หญิงอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเขามีกำลังที่จะสามารถทำแบบนั้นได้จริงหรือคุกคามผู้หญิงได้จริงแต่ถ้าสมมติว่าเป็นกระเทยไปคอมเมนต์ผู้ชายอ่ะมันดูมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกต่อให้มึงจะพิมพ์ว่าเสี่ยวแค่ไหนมึงจะมาข่มขืนกูไม่ได้อยู่ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยดูเป็นโจ๊กไปหรือว่าผู้หญิงไปคอมเมนต์ผู้ชายมันก็ดูไม่รุนแรงเท่าอ่ะตามภาพลักษณ์หรือว่าสิ่งที่เราเห็นอะจากคนรอบตัวหรือว่าคนในสังคมอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามีคำพูดคำไวรัลอะไรต่างๆมักจะมาจากกลุ่ม LGBTQ อาจจะไม่ได้เป็นคนใดคนหนึ่งเนาะแต่ส่วนใหญ่มันมักจะเกิดจากตรงนี้เลยรู้สึกว่าอีกมุมหนึ่งยังเห็นด้วยว่ามีความตลกหรือมีฮิวเมอร์เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้ไปมากที่สุดเพราะว่ารู้สึกว่าอ่ะมันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่เป็น LGBT แต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนตลกเขาก็เป็นคนปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างตาตันก็เห็นด้วยกับพี่เขาว่าบางทีอ่ะเราจะกล้าแสดงออกหรือแบบอะไรที่มากกว่าผู้ชายทั่วไปแบบเรามีเพื่อนผู้หญิงใช่ปะอันนี้อย่าบางทีแบบต้องทำงานส่งอาจารย์เงี้ยไม่กล้าแสดงออกไปเอาเงี้ยแล้วก็สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยบางทีแบบมากกว่าเพื่อนคนอื่นที่เขาแบบเป็นผู้ชายแท้หรือหญิงแท้เราทำไมย้ายนะเนี่ย คือประเด็นอะเราอะเป็นคนแบบชอบสร้างสีสันให้แก๊งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นฟีลแบบแบบมาเล่นกับเราตลกตลอดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้ชอบแบบคนส่วนใหญ่อาจจะไปคาดหวังกับความที่มึงเป็นตุ๊ดมึงต้องตลกแต่นี่รู้สึกว่าเขาจะตลกหรือไม่ตลกมันก็เป็นเรื่องของเขาให้เขาเป็นตัวเขาคนเราอ่ะมันก็ไม่ได้จะแบบกูเป็นตุ๊ดกูต้องตลกอ่ะหมายถึงว่าไม่ต้องไปฟอร์สกันว่าคนที่เป็นกระเทยต้องตลกคนนี้ก็ไม่ได้อยากตลกบางครั้งก็คิดว่าคงดีกว่าถ้าเราไม่ได้เป็น LGBTQ+ 3 2 1สาว เหมือนที่เราบอกไปกับข้อแรกว่าถ้าเราอยู่ในภาพลักษณ์ที่เป็นผู้ชาย เราคงสนุกกับการเป็นนักแสดงกว่านี้ หรือถ้าเราเกิดมาเป็นผู้หญิงเราน่าจะได้รับโอกาสได้พิสูจน์ฝีมือตัวเองมากกว่านี้มันเลยทำให้เราคิดสิ่งเนี้ยไม่ใช่แค่บางครั้งแต่เป็นตลอดเวลาในการใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยครับมันไม่นะผมตอนนี้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่แค่เรามองไปถึงอนาคตข้างหน้ามันก็เป็นความฝันเราก็อยากมีลูกเหมือนกันลูกของเราจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งก็แบบเราก็อยากเป็นผู้ชายปกติเหมือนกันที่แบบมีแฟนแต่งงานมีลูกหนูเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยก็คือช่องเราอะสร้างมาเพราะว่าเราเป็นเลสเบี้ยนแต่ถ้าแบบว่าเฮ้ยถ้าเรากลับกลายเป็นผู้หญิงล่ะแล้วที่เขาติดตามมาเขาจะหายไปไหนแล้วช่องทางทำมาหากินเราจะเป็นยังไงเฮ้ยจะอยู่ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมี2แง่2งามประมาณนั้นเคยแบบคุยกับผู้ชายคนนึงฟีลแบบรักใดๆแต่ผู้ชายพูดคำนึงว่าถ้าเธอเป็นผู้หญิงอ่ะเราจะคบกับเธอซึ่งเราเปลี่ยนไม่ได้ไงนี่คือตัวเราแรงมากใช่เราก็รู้สึกว่าบางครั้งทำให้เราคิดว่าทำไมเราถึงไม่เกิดมาเป็นผู้หญิงแท้
โอเคในดิเมนชันอื่นของชีวิตเนาะเรารู้สึกว่าเราฟูลฟิลตัวเองได้เนาะแต่พอมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีสมการเราแค่คนเดียวเนาะมันมีตัวแปรคนหนึ่งก็คือมันต้องมีคู่ของเราที่เกิดขึ้นใช่ไหมสิ่งนี้เราไม่เคยสำเร็จเลยนั่นแหละมันเลยมีความคิดที่ว่าทำไมกูไม่กลับมาเป็นผู้หญิงจริงๆเลยกูอุตส่าห์สวยขนาดนี้อย่างเงี้ย เห็นด้วยเราเคยมีโมเมนต์นั้นเหมือนกันที่เขาบอกว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงอะมันจะไปได้กว่านี้ ไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงหรือจะโดนจัดไหมหรือว่าเราจะสามารถแต่งงานมีครอบครัวได้เหมือนกับคนอื่นไหมเพราะมันไม่เคยมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามันดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้แบบสมรสเท่าเทียมมันผ่านแล้วพอดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโชคดีจังที่เรายังเกิดทันในยุคที่แบบมันเห็นความเป็นไปได้มากขึ้นอะว่าเราก็สามารถมีครอบครัวใช้ชีวิตร่วมกันได้แอสแบบสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายอะไรเงี้ยกฎหมายบางอย่างมันเอื้อให้เราแบบสามารถมีชีวิตได้เหมือนเพศปกติเราอะก็วันนี้ก็สนุกมากนะคะได้ฟังความคิดเห็นของคนอื่น หลากหลายความคิดเห็นก็เป็นอะไรก็เป็นเถอะค่ะยุคนี้แล้วเอาที่เราสบายใจแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอ เราสามารถโตขึ้นมาแบบอิเล็กเคคะแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ก็ได้แฮปปี้มีความสุขกับสิ่งที่ท่านเป็นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ